มีช่วงหนึ่งที่มีเป้าหมายว่าจะเก็บเงินแบบ10 ล้านช่วงหนึ่งคือเก็บได้เงินตามเป้าหมายแต่สิ่งที่อยากได้ในชีวิตไม่ได้ตามเป้าหมายก็คือใช้หมดวันเดียว10 ล้านโดยที่แบบไม่ได้คิดอะไรเลยเรา define เราตอนเด็กว่าเป็นเด็กยังไงเด็กแสบเด็กดื้อเด็กเสลอโบไม่มีอะไรดีเลยแบบว่ามองเพื่อนแล้วรู้สึกว่าเพื่อนคนนี้น่ารักจังเลยพอมาดูเราไม่มีอะไรเลยโดนบูลลี่อะไรเงี้ยโดนบูลลี่ว่าเป็นเด็กแบบไม่สวยแบบน่าเกลียดแบบดำอะไรแบบนี้เราก็เลยมองด้อยค่าตัวเองว่าเราเป็นคนที่ดูแตกต่างจากคนอื่นตอนนั้นใครถามว่าไอดอลเราเป็นใครก็ตอบพี่แล้วจริงๆแล้วโบกี้ไลออนน่ะคือที่เคยอธิบายว่ามาจากสิงโตเนาะมันอินสปายมาจากพี่มาตลอดแต่พี่ไม่รู้ สวัสดีคุณโบกี้ไลออนค่ะยินดีต้อนรับสู่ลาซัฟเฟอร์นะจ๊ะสวัสดีค่ะเช็คอินกันก่อนตอนนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างคะ ความรู้สึกวันนี้โดยรวมตั้งแต่เช้ายังไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะไม่รู้สึกอะไรจะอื่นๆนิดนึงใช่ เพิ่งตื่นใช่นอนน้อยนอนน้อยถามหน่อยว่าสมมุตินะพี่ว่าโบกี้ในมุมพี่มันมีหลากหลายเฉดเนาะแต่ถ้าถามตัวเองแล้วกันว่าโบกี้ไลออนจริงๆเป็นคนยังไงวะเราอยากบอกว่าเราเป็นคนยังไงเป็นคนบ้าคนบ้าเป็นคนไม่มีจุดตรงกลางเหมือนถ้าอยากจะทำอะไรก็ทำให้ถึงที่สุดแล้วก็ไม่มีกลางเลยมีแต่น้อยกับมากไปเลยซึ่งจริงๆก็อาจจะไม่ดีต่อโลกใบนี้เท่าไหร่หมายถึงว่าจริงๆคนเราก็ควรจะทำอะไรก็ควรจะอยู่ตรงกลางบ้างอะไรเงี้ยเป็นคนแบบอาจจะทุกข์สุดก็ทุกข์ไปเลยหรือว่าเศร้าก็เศร้ามากๆสุขก็สุขสุดๆไปเลยจนแบบว่าหาตรงกลางไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะอธิบายความบ้าออกมาเป็นภาพให้ฟังสักนิดนึงได้ไหมเช่นกับงานบ้ายังไงหรือกับความสัมพันธ์หรืออะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าทำไมนี่กูบ้าเหมือนกันนะเนี่ยเป็นโรคประจำตัวมีความแบบย้ำคิดย้ำทำอยู่แล้วซึ่งมันก็เป็นกับทุกสิ่งในชีวิตเช่นงานก็คือจะย้ำคิดย้ำทำจนกว่าที่ตัวเองจะพอใจแต่ว่าเราก็จะมีความกดตัวเองนิดนึงเราจะมองว่าตัวเองไม่ดีพอในหลายๆเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะมองว่าตัวเองไม่เก่งแล้วกันอะไรเงี้ยกับหลายๆเรื่องรู้สึกว่าขนาดว่าตัวเองแบบเป็นคนสุดโต่งแล้วบางทีก็ยังรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนทำไมทำอะไรแล้วก็ไม่สุดสักทีแบบนั้นค่ะเลยอาจจะทำให้ลักษณะนิสัยสุดโต่งนี้เกิดขึ้นแล้วณวันนี้สมมติเวลามันเกิดความรู้สึกนั้นโบตีตัวเองแล้วกันรู้สึกไม่ดีแล้ววันนี้มันจัดการหรืออยู่กับมันได้ดีขึ้นไหมจริงๆตั้งแต่ใช้ชีวิตมารู้สึกว่าอยู่ได้เยอะขึ้นคืออาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ว่าจัดการกับตัวเองได้มากขึ้นแล้วก็พยายามที่จะหาอะไรใหม่ๆที่จะโน้มน้าวตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นในทุกวันแบบนั้นดีกว่าค่ะตะกี้พูดว่าเป็นคนสุขก็รู้สึกสุขสุดทุกข์ก็ทุกข์สุดปีนี้เท่าไหร่30ปีนี้อยู่เท่าไหร่อ่ะ32เอารุ่นเดียวกันนึกว่าโบเป็นน้องไม่เป็นไรแต่เห็นเป็นพี่ไปแล้วทำอะไรไม่ได้ เอาวัยนี้ของโบรู้สึกว่าเราสุขกับเรื่องอะไรเป็นพิเศษแล้วเรามักจะทุกข์ง่ายกับเรื่องอะไรถ้าเรานะวันนี้คือตั้งแต่เด็กอะต้องบอกว่าเติบโตมาค่อนข้างแบบยากจนไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการที่ผ่านมาตั้งแต่เด็กรู้สึกว่าตัวเองเป็นโฮมเลสแล้วกันเป็นคนที่ต้องเล่ร่อนอาศัยคนอื่นคนนู้นคนนี้อยู่อะไรเงี้ยความทุกข์ก็คือรู้สึกว่าตัวเองแบบมีความไม่มั่นคงทางอารมณ์เยอะแบบกับการสูญเสียหรืออะไรต่างๆที่เคยผ่านมาแล้วก็พยายามที่จะคิดว่าตัวเองแข็งแรงใช่ส่วนความสุขนี่เหมือนพยายามบีบมันให้เล็กลงเมื่อก่อนเนี่ยเราก็พอเราเริ่มมีเงินเริ่มทำงานเนาะเราก็พยายามจำลองภาพความสุขเราอะเราคิดว่ามันคือการทำอะไรสักอย่างที่ทำด้วยเงินเช่นช้อปปิ้งคือคนรู้อยู่แล้วโบกี้บ้าช้อปปิ้งไอ้บ้าที่คือว่าบ้าเนี่ยคือมันบ้าขนาดที่ว่าแบบมีช่วงหนึ่งที่มีเป้าหมายว่าจะเก็บเงินแบบ10 ล้านช่วงหนึ่งคือเก็บได้เงินตามเป้าหมายแต่สิ่งที่อยากได้ในชีวิตไม่ได้ตามเป้าหมายก็คือใช้หมดวันเดียว10 ล้านโดยที่แบบไม่ได้คิดอะไรเลยโบเคยคิดเองแล้วก็เคยวางภาพความสุขจำลองมันว่าความสุขคือการช้อปปิ้งคือการซื้อทุกครั้งที่โบจะเครียดหรือโบจะเป็นอะไรสักอย่างที่มันรู้สึกมันไม่ได้ดั่งใจอ่ะโบจะเริ่มมีอาการแบบว่าเหมือนไถดูนู่นนี่แล้วก็อยากได้อะไรบางอย่างที่ไม่รู้ซื้อไปทำไมบางอย่างก็ซ้ำกันเสร็จแล้วซื้อมาก็วางกองไว้เฉยๆโดยที่เพิ่มทรัพยากรแต่ว่าได้จ่ายอย่างเงี้ยได้จ่ายพอจ่ายมาแล้วพอได้ของมาก็คือ nothing เลยอะรู้สึกว่า
เฮ้ยไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นแล้วมีน้อยมากในของที่อยากได้ขนาดนั้นของแพงก็จะซื้อจำนวนหนึ่งของถูกก็จะซื้อจำนวนมากเหมือนกันที่ทำให้มันแพง ใช่ที่เท่าราคาแพงๆเลยสมมติชอบแฮปปี้เบิร์ธเดย์คนอื่นชอบเขียนการ์ดให้คนอื่นก็สามารถเข้าร้านการ์ดเข้าร้านกิฟต์ช็อปเครื่องเขียนแล้วก็ซื้อการ์ดมาได้ในราคา 100,000 บาททั้งที่การ์ดอาจจะใบแค่80นึกออกปะอันนี้มันคือก่อนหน้านี้ถูกป่ะใช่ก็จริงๆตอนนี้ก็เป็นบ้างโบไม่แน่ใจว่านอกจากมันเป็นโรคประจำตัวหรือเป็นการแบบจำลองความสุขมันเป็นเรื่องนิสัยส่วนตัวด้วยหรือเปล่าที่เป็นคนอาจจะไม่เคยมีเงินไม่เคยจับเงินมาก่อนแล้วพอมีเงินปุ๊บเราจะเริ่มคิดว่าซื้ออะไรดีวะเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กซึ่งช่วงแรกที่แบบว่ารู้สึกว่ามันแบบ depression แล้วก็รู้สึกเป็นหนักๆเนี่ยก็คือซื้อจนแบบว่าบ้านไม่มีที่เก็บของอะซื้อบ้านใหม่มาบ้านก็ยังเต็มแล้วก็มันเต็มไปด้วยของที่เรารู้สึกว่าทุกอย่างที่บ้านมันใหม่หมดเลยอะเพราะฉะนั้นโบจะบริจาคของบ่อยมากคือโบสามารถกดของสั่งของจนตัวเองอาจจะไม่เหลือเงินกลับบ้านเลยก็ได้แบบนั้นเลยจริงๆก็คือไปเช็คอาการหลายอย่างว่าแบบเข้าข่ายเป็นโรคอะไรบ้างอะไรเงี้ยแบบตอนนั้นก็พอตระหนักได้ว่าสิ่งเนี้ยมันคือการทุกข์แล้วเราก็จำลองเหตุการณ์ว่าความสุขมันคือเงินทีนี้เราก็เลยลองเอาความสุขอะให้มันใกล้ชิดตัวเองมากขึ้นลองทำอะไรที่ไม่ใช้เงินเช่นไปอาบน้ำอุ่นแล้วก็เฮ้ยน้ำอุ่นโหเฮ้ยหรือว่านี่มันเรียกว่าความสุขวะมันแบบสบายตัวแล้วมันแบบแค่นั้นอะจริงๆมันมีความสุขง่ายมากเลยไม่ต้องใช้เงินนี่หว่าแล้วก็บางทีเราอ่านหนังสือเล่มนึงที่เราชอบอาจจะเป็นแบบแฮร์รี่พอตเตอร์เราก็เฮ้ยมันมีความสุขได้อ่านได้ฟังความสุขมันอยู่แค่นี้เองแล้วเราไปจินตนาการอะไรให้มันเป็นสิ่งของนักหนาวะคิดว่าตัวเราต่างจากเราในวัยเด็กไปแค่ไหนคิดว่าต่างแล้วก็ไม่ต่างแล้วกันยังมีความคิดอะไรที่ยังเป็นแบบเดิมก็คือถึงตัวเองจะผ่านเรื่องดีหรือไม่ดีมาก็ยังคงอยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นเหมือนเดิมแล้วก็อะไรที่เคยคิดไม่ได้อาจจะคิดได้มากขึ้นเมื่อสูญเสียอะไรบางอย่างไปเรา define เราตอนเด็กว่าเป็นเด็กยังไงเด็กแสบเด็กดื้อเด็กเสลอ จริงยังไงคือโบรู้สึกว่าโบไม่มีอะไรดีเลยซึ่งเป็นสิ่งที่เหมือนเราบอกตัวเองว่าเราเป็นแบบนั้นถูกไหมโบอาจจะเข้าใจคำว่าเสลอมากกว่าคนอื่นในตัวเองเพราะว่าโบรู้สึกว่าเมื่อโบมองคนอื่นๆไม่ได้มองแบบเปรียบเทียบด้วยนะโบมองเฉยๆแบบว่ามองเพื่อนแล้วรู้สึกว่าเพื่อนคนนี้น่ารักจังเลยแบบเขาแบบบ้านเขาก็มีตังค์ครอบครัวเขาก็มีความสุขน่ารักด้วยแล้วก็แบบเรียนเก่งด้วยพอมาดูเราไม่มีอะไรเลยวะไม่มีอะไรดีสักอย่างเลยแล้วก็แบบไม่น่ารักโดนบูลลี่อะไรเงี้ยโดนบูลลี่ว่าเป็นเด็กแบบไม่สวยแบบน่าเกลียดแบบดำอะไรแบบนี้เราก็เลยมองด้อยค่าตัวเองว่าเราเป็นคนที่ดูแตกต่างจากคนอื่นแล้วก็เลยพยายามที่จะไม่แสดงความสามารถอะไรแล้วก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองมีความสามารถอะไรก็จะพยายามเงียบแล้วจุดเปลี่ยนที่ทำให้เรากล้าแสดงออกมากขึ้นหรือว่ากล้าทำนู่นทำนี้มากขึ้นมันคือจุดไหนคือโบอาจจะพูดเรื่องนี้บ่อยเนาะไม่ได้อยากเอาแม่มาเป็นจุดขายใดๆนะแบบอย่างเพลงที่โบแต่งให้แม่เนี่ยก็คือโบแค่เป็นคนย้ำคิดย้ำทำแล้วก็รู้สึกอยู่นั่นทั้งนั้นที่เขาแบบเสียไป11 ปีแล้วเนาะ11 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือโบว่าเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตโบเรื่องแม่เนี่ยแหละคือโบว่าแม่เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเขาไปตอนที่โบยังรู้สึกผิดอยู่มากในการเป็นเด็กตอนนั้นคือโบเป็นคนไม่พูดแล้วโบก็ไม่พูดกับแม่เลยไม่พูดอะไรกับแม่เท่าไหร่รู้สึกอะไรก็ไม่ได้บอกแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าพอเขาเสียไปอะทำไมเราถึงไม่พูดเรื่องนี้เรื่องนั้นวะทำให้ตัวเองเริ่มรู้ตัวขึ้นว่าตัวเองอะจริงๆแล้วเป็นคนเปิดเผยถ้าคนรอบข้างโบจะรู้มากเลยแบบโดยเฉพาะทีมงานหรือค่ายอะเขาจะรู้ว่าโบเป็นคนไม่มีความลับอะไรเลยหมายความว่าไม่มีจริงๆซึ่งโบเป็นคนที่แบบเหมือนกล้าแสดงในจุดเสียของตัวเองแล้วก็จุดดีของตัวเองแล้วก็ทุกอย่างที่อาจจะดูทั้งแย่และดีทำให้บางทีอะโบอาจจะใช้ชีวิตแล้วก็คนรอบข้างก็จะเป็นห่วงโบมากเพราะโบกล้าเล่าทุกสิ่งอย่างในชีวิตสมมุติว่ามานั่งกับโบอยู่ชั่วโมงนึงอ่ะอาจจะรู้จักโบทั้งชีวิตไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยเหมือนความที่โบไม่คุยกับแม่ตั้งแต่เด็กมีอะไรก็ไม่ค่อยบอกแล้วก็เป็นคนดูเงียบๆทำให้พอเขาเสียไปรู้สึกว่าเราอยากจะเปิดเผยตัวเองเราไม่ควรปิดบังตัวเองกับใครในแง่ไหนก็ตามเราควรจะแบบ 100% อะไรเงี้ยมันอาจจะมีคนที่รู้สึกแบบโบหมายถึงว่ารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองทำไมฉันไม่สวยบอกตัวเองแบบนั้นอะไรเงี้ยถ้าโบเจอน้องคนหนึ่งที่มีความรู้สึกแบบนี้แล้วเขามาถามโบว่าทำไงอะพี่แกอยากบอกเขาว่าอะไรวะโหคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่โบอะพยายามจะ empower กับคนอยู่เสมอเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคนอาจจะมองว่าโบมั่นใจในตัวเองแล้วแต่ว่าโบไม่ได้มั่นใจแต่แค่มันแค่ดีขึ้นในทุกวันมันแค่เห็นค่าตัวเองมากขึ้นในทุกวันมันแค่ขอบคุณตัวเองมากขึ้นทุกวัน
คือโบจะบอกว่าโบเป็นสุดยอดคนที่ไม่มั่นใจมากที่สุดเท่าที่คนคนหนึงจะคิดได้เลย เราเบลมตัวเองได้ในทุกด้านทั้งที่บางด้านเราอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นชอบโทษตัวเองจนเกินเบอร์ไปไว้ก่อน ทีนี้ก็ทำให้ทุกอย่างมันความผิดทุกอย่างมันอยู่กับตัวเองแล้วไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้เลย ถ้าจะถามว่า มันมี ทำ เด็ก ยังไง ผู้หญิงคนนึงอะ ใช่ว่าทำยังไงถึงจะมั่นใจในตัวเองอะมันไม่ได้ตอบได้ทันที แต่โบแค่ตอบง่ายๆว่า ให้น้องลองมั่นใจในความไม่มั่นใจของน้องไปก่อน แล้ววันหนึ่งอะถ้าน้องเจอสิ่งที่ทำแล้วรู้สึกว่าชีวิตมันมีความหมายอะน้องจะรู้สึกว่าน้องจะรักมันเอง แล้วน้องจะเริ่มรักชีวิตของตัวเองไปโดยปริยาย เหมือนเรารักใครสักคนเหมือนเขาเป็นแฟนเราอะเหมือนอาชีพนี้เขาเป็นแฟนเราแล้วเรารักเขามาก ไม่ว่าเขารักใครเราก็ต้องรักไปด้วย คือโบอาจจะโชคดีมั้งที่โบเจอมัน แล้วมันก็เป็นความฝันโบมันเป็นอาชีพด้วย แล้วโบก็ได้ทำมัน โบรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันฉุดให้โบยังอยู่ตรงนี้ แล้วก็ฮิวใจด้วยเป็นการทำงานไปด้วยอะไรเงี้ยโบก็เลยอยากบอกทุกคนว่าแบบทุกครั้งที่โบทำเพลงหรือทำอะไรบางอย่างที่อาจจะดูทำเองเหมือนที่ทุกคนเห็นน่ะทุกครั้งที่ทำเหมือนคิดมากตลอดว่าสิ่งนี้สุดท้ายแล้วมันจะเป็นแค่เพลงหนึ่งหรือว่ามันจะให้คนอื่นมากกว่านั้น มันไม่ใช่แค่เพลงอกหักเพลงหนึ่งที่แบบฉันลงใจให้เธอแหละแต่ว่ามันเป็นเพลงที่มาจากผู้หญิงที่แม่งไม่มั่นใจเลยในตัวเองแม่งเกลียดตัวเองมากแล้ววันหนึ่งอะอยู่ดีๆเพลงเนี้ยมันก็ทำให้เขาเห็นว่าเขามีค่าแค่ไหนในชีวิตของเขา ข้อแรกนะยินดีกับคอนเสิร์ตด้วยที่ไลฟูแล้ว ขอบคุณครับสาธุเลย อ่ะมาในพาร์ทนี้บ้าง มีพี่น้องเนาะกันอยู่2 คน การที่เราเติบโตมามีพี่น้อง2 คนเรารู้สึกยังไงบ้าง เอาณวันนี้ รู้สึกโชคดีที่มีเขาแล้วก็ซัพพอร์ตกันจริง ๆ ช่วงก่อนที่มันจะวิกฤตชีวิตใดๆอ่ะอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันไม่ค่อยได้เจอกัน เรารู้สึกว่าเราเป็นคนอาจจะหน้าตาคล้ายๆกัน แต่ว่านิสัยไม่คล้ายกันเลยแบบว่าพี่ว่านเนี่ยจะเป็นคนแบบ extrovert มากอ่ะส่วนโบจะเป็นคนแบบ introvert มากอ่ะจริงๆดูเหมือนจะเข้าสังคมเก่ง แต่ว่ากว่าจะเริ่มเข้าได้อ่ะคือไม่ค่อยเข้าหาคนอื่นแล้วเข้าไม่เก่ง ทีนี้เหมือนพี่ว่านเนี่ยเป็นคนที่ต้องเที่ยวส่วนโบอ่ะเกิดมาเพื่ออยากอยู่บ้านดูแลครอบครัวอะไรแบบนั้นอ่ะก็จะมีความแตกต่างกันแบบสิ้นเชิง เป็นความแตกต่างที่ตอนนี้เรียกได้ว่าลงตัว ถ้ามันมีคนที่แบบว่า เมื่อไหร่กูจะเก่งเหมือนพี่ว่าหรืออะไรเงี้ยอะไรแบบนี้เราผ่านมันมายังไง จริงๆโบผ่านมันไปนานมากแล้วก็คือพี่เนี่ยเป็นคนเรียนเก่งมากแบบสอบได้เกรด4โบเป็นคนแบบไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่แบบจริง ๆ เลยทั้งชีวิตแล้วก็วิชาการ เป็นคนที่โตมาแล้วดูไม่เอาอะไรเลย พี่เนี่ยเขาแบบเป็นสถาปนิกเนาะเรียนคณิตวิทย์อะไรเก่งไปหมดเลย อันนี้คือเรียนก็คือตกภาษาก็ไม่เก่งอะไรเงี้ยตอนนั้นใครถามว่าไอดอลเราเป็นใครก็ตอบพี่แล้วจริง ๆ แล้วโบกี้ไลออนน่ะคือที่เคยอธิบายว่ามาจากสิงโตเนาะจริง ๆ แล้วอินไซต์มันที่แบบลึกมากๆที่น่าจะไม่มีใครรู้แม้กระทั่งพี่โบเองอะตอนมัธยมเนี่ยเหมือนตัดได้ผมมันต้องสั้นนะคะแบบว่าเป็นบังคับ แล้วก็พี่โบก็จะผมสั้นแล้วฟูมากๆเป็นสิงโตโบรู้สึกว่าโบชอบแล้วก็รู้สึกว่าพี่เป็นคนเท่มากเป็นคนที่ถ้าให้เกิดมาอีกชาติหนึ่งก็อยากเป็นเหมือนพี่แบบสวยแล้วก็เก่งแล้วก็เท่แล้วก็มีเสน่ห์กับคนรอบข้างอะไรเงี้ยพี่เคยนิยามตัวเองเหมือนมันเป็นนิยามเล่นๆที่แบบว่าเล่นกับเพื่อนว่าถ้าเกิดเราเป็นแก๊งนี้เราจะเป็นสัตว์อะไรกันพี่ก็เป็นสิงโตเหมือนกันซึ่งพี่ก็ไม่รู้ว่าเรารู้ใช่แต่จริงๆแล้วเราก็เป็นสิงโตมันอินสปายมาจากพี่มาตลอดแต่พี่ไม่รู้ แล้ววันนี้เรารู้สึกว่าเราเป็นสิงโตไหม รู้สึกสิงโตอ่ะมันจะแบบตัวเมียมันจะไม่มีแผงคอโบรู้สึกว่าโบเป็นสิงโตตัวเมียตัวเดียวที่มีแผงคอตัวเมียเนี่ยมันจะเป็นแบบมันจะทำงานตัวผู้มันจะแบบเฝ้าฝูงอะไรเงี้ยตัวเมียจะหาอาหารโบรู้สึกว่าโบแบบเป็น working woman มีความรักสัตว์มีความเป็นจ่าฝูงของฝูงตัวเองได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้งั้นถามในเชิงภาพรวมของชีวิตโบกี้แล้วกันโบกี้ว่าวัยเนี้ยของเรา ถ้าถามว่าโบกี้ว่าตัวเองแม่งประสบความสำเร็จหรือยังโบกี้รู้สึกว่าตัวเอง achieve ในไลฟ์ยังจริงๆถ้าโบถามถึงความสำเร็จที่โบยัง continue ทำงานต่อไปเรื่อยๆอ่ะหมายถึงถ้าถามแบบมนุษย์เลยนะก็ยังไม่ได้สำเร็จอะไรขนาดนั้นหรอกหมายถึงว่านี่คือการเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือพูดแบบแสดงว่ามีอีกหลายๆโกที่เราอยากจะไปถูกปะอันนี้พูดทั่วไปเลยว่าถ้าถามความสำเร็จในด้านการเงินการงานหรือว่าการไปต่อในอาชีพรู้สึกว่าเนี้ยเพิ่งเริ่มต้นมาไม่นานเองถ้าถามแบบปรัชญาชีวิตที่คิดได้จริงๆแล้วอะรู้สึกว่าชีวิตประสบความสำเร็จทุกวันวันละล้านครั้งประสบความสำเร็จทุกครั้งที่มีคนฟังเพลงเรา1 ครั้งร้องตามเพลงเรา
ประโยคเดียว มีคนมานั่งดูเราหน้าเวที หรือแม้กระทั่งมีคนมานั่งทานอาหารเฉยๆแล้วมองว่าคนนี้ใครวะไม่รู้จักแต่เพลงเขาเพราะดีนะอ่ะรู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่าจะอยากมีเงินสัก10,000,000อยู่แล้วเราอยากรวยอยู่แล้วว่าจะอยากมีหมาสัก30 ตัวอาจจะอยากมีครอบครัวอยากแต่งงานมีบ้านใหญ่กว่านี้ แต่ถ้าไปถึงตรงนั้นมันจะมีความสุขจริงไหมเมื่อไหร่เราจะถึงความสำเร็จของเราทั้งที่จริงๆแล้วความสำเร็จเรามันอยู่แค่นี้เองอาชีพของโบที่โบทำอ่ะโบมองแค่คนฟังได้รับความจริงใจมากขนาดนี้ขนาดที่กันกรองทุกอย่างมากก่อนที่จะทำทุกอย่างให้คนฟังก่อนที่จะถึงหูคนฟังในวันที่เขาได้เพลงที่คันหนังสือออกแล้วเขาได้เห็นว่าเฮ้ยเนื้อเพลงมันเป็นอย่างนี้มันลึกมากโห10 ล้านครั้งต่อวันแค่เข้าสตรีมมิ่งไปฟังเพลงบน1 ครั้งหรือแค่เมาแล้วอยากฟังเพลงเศร้าอยากร้องไห้ประสบความสำเร็จแล้ว1 ครั้งแบบเนี้ยคือโบรู้สึกว่าความสำเร็จโบมันเกิดขึ้นทุกวันนับล้านครั้งในขณะที่มีคนเอ่ยชื่อมีคนเอ่ยเพลงหรือมีคนฟังเพลงโบอยู่มันยังสำเร็จอยู่ตลอดเวลาค่ะก่อนที่จะไปเซสชั่นถัดไปจริงๆมันจะว่ากันด้วยเรื่องแบบ attitude ความตายนู่นนี่นั่นวันนี้เรารู้สึกเราสำเร็จแฮปปี้แล้วแหละแต่ถ้าสมมติในเวลาที่เราจะยังเหลือต่อมีโกแค่เร็วๆสัก3 ข้อที่รู้สึกว่าโบกี้ไลออนยังอยาก achieve ว่ะสัก3 ข้อที่ขึ้นมาในหัวมีอะไรบ้างอยากทำให้หมาทุกตัวที่ได้เจอมีความสุขกินอาหารอร่อยๆกับคนที่เรารักข้อสุดท้ายในขณะที่กำลังจะตายขอร้องเพลง แล้ แล้วก็ขอให้การร้องเพลงเป็นสิ่งสุดท้ายและนี่คือคอร์สแรกของเราไปเจอกันที่คอร์สถัดไปค่ะมาค่ะเซสชั่นที่2เป็นเมนคอร์สเรามาเปิดอะไรดีกว่าชื่อนึงมันเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวที่โบเลือกมาเป็นหมี่ขาวใช่ปะหมูสับน้ำใสค่ะทำไมถึงเป็นเมนูนี้เป็นเมนูแรกในชีวิตที่เคยลองซื้อที่โรงเรียน5 บาทจำได้เลยแล้วก็รู้สึกครั้งแรกในชีวิตว่าทำไมไอ้นี่มันอร่อยจังเลยวะแบบบอกไม่ถูกแล้วก็เริ่มกินมันทุกวันไม่กินข้าวโรงเรียนเลยซื้อก๋วยเตี๋ยวกินทุกวันโดยที่ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมเราถึงคิดว่าสิ่งนี้อร่อยพอโตมาก็เลยรู้ว่าอ๋อเพราะว่ารสชาติมันเป็นเหมือนแคนวาสสีขาวมันปรุงได้มันใส่น้ำปลาได้มันใส่พริกได้มันใส่ตามรสที่เราชอบในแต่ละวันได้วันนี้เราอยากกินเปรี้ยวเราก็เติมน้ำส้มเลือกเส้นได้คอสตอมนู่นนี่นั่นได้ว่าเราจะเอาหมูนี้หรือเป็นวันนี้กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อวันนี้เป็นน้ำตกหรืออะไรเงี้ยแห้งได้รู้สึกว่าถ้าให้เลือกกินทั้งชีวิตก็กินก๋วยเตี๋ยวแล้วสมมติว่าอันเนี้ยมันเป็นมื้อสุดท้ายของเราจริงๆรู้สึกว่ารสชาติที่เราจะปรุงในวันเนี้ยมันจะเป็นรสชาติประมาณไหนเค็มเผ็ดละกันเค็มเผ็ดใช่แล้วถ้าสมมติเราเลือก1 คนที่มานั่งกินกับเราเนี่ยในมื้อสุดท้ายได้แค่คนเดียวต้องเป็นคนเหรอลำบากใจจะกินกับหมาใช่ไหมใช่กินกับหมาที่เพิ่งเสียไปเมื่อ2 วันก่อนอุ้ยร้องไห้เลยอ่ะเห็นแล้วนั่นแหละโอ้ยไม่คิดว่าจะร้องไห้เลยขอทิชชู่ให้โอเคมาถูกวันมาถ่ายถูกวันเหลือเกินนะเราตอนนี้สภาพจิตใจเป็นไงบ้างเป็นอย่างนี้เลยจริงก็คือใช้ชีวิตได้เพราะว่าหมานี่ค่อนข้างเป็นหมาแบบเป็นหมาพลังบวกเป็นแบบแฮปปี้คือจะบอกว่าเหมือนชีวิตที่อยู่กับหมาเนี่ยคือจริงๆอ่ะไม่ค่อยกล้าพูดเรื่องหมาเยอะแยะแต่ว่าเพราะว่ารู้สึกว่าบางคนไม่ได้เก็ตว่าหมาอาจจะสำคัญขนาดนั้นสำหรับเราเนาะตอนแม่โบเสียโบก็เหมือนไม่ได้มีที่อยู่เป็นของตัวเองเหมือนอยู่หออาศัยคนอื่นอยู่นี่นั่นไปเรื่อยแล้วก็มีเงินเก็บก็เลยช่วงนั้นก็เลยซื้อหมามากะว่าให้เป็นเพื่อนเราดูแลกันไปเรื่อยๆใช่11 ปีก็คือเท่าปีที่แม่เสียก็คืออยู่กับหมาตัวนี้ชื่อหมีเป็นแบบเป็นปอมธรรมดาสีขาวใช่แล้วก็ใช้ชีวิตด้วยกันเติบโตด้วยกันจริงๆดูแลกันจริงๆแบบว่าทุกครั้งที่เจอเรื่องหนักหนาสาหัสอะไรก็เจอเขารออยู่หน้าประตูตลอดทำให้ชีวิตมันเบาไปเลยตอนนั้นอยู่คอนโดห้องเล็กๆก็คือเลี้ยงหมาแล้วก็ไม่ได้มีห้องแบ่งเป็นสัดส่วนไม่ได้มีห้องครัวไม่ได้มีห้องแบบมีห้องนอนอย่างเดียวทำให้เราก็ต้องเลือกไม่ได้ก็ต้องกินข้าวอยู่ตรงเตียงหมีก็จะไปคาบอาหารตัวเองมาระหว่างกินข้าวระหว่างเรากินคาบมาสัก10 เม็ดแล้วก็เอามาถุยข้างๆเราแล้วก็กินทีละเม็ดกับเราบนเตียง
คือเขาจะมาอยู่กับเราด้วย ใช่ ใจกับอินด้วย ใช่ค่ะ ก็นั่นแหละก็เลยรู้สึกว่า โอ้โห มันเพิ่งผ่านมาแค่2 วัน 2 วันค่ะ สมมุติว่ามันเป็นมื้อสุดท้ายเนี่ย หลังจากที่เรากินเสร็จอะแล้วเราเหลือแค่วันเดียวเนี่ย คิดว่าเราจะทำอะไรบ้างในวันสุดท้ายของเรา จริงๆชอบทำอยู่บ้านน่ะไม่ทำอะไรนอกจากแต่งเพลงจัดของเล่นนอนกอดหมาเล่นกับหมาเป็นฝึกหมาเป็นรูทีนอยู่แล้วอย่างเงี้ย คือไม่จำเป็นต้องมีคนอยู่ในนั้นเลย เราสามารถอยู่กับหมาอย่างเดียวได้ ใช่ รู้สึกว่าสบายใจที่สุด ใช่ค่ะ ก็ถ้าให้ทำอะไรวันนั้นเหรอ ก็คงจะเป็นนอนกอดกันทั้งวันเกาให้ทั้งวัน ซึ่งตอนนี้โบเลี้ยงหมาทั้งหมดกี่ตัวนะ เลี้ยง4 ตัวค่ะ แต่ว่าตัวที่เสียเนี่ยเป็นตัวที่เป็นที่สุดของโบเลี้ยงมา11 ปีอยู่ด้วยกันมา11 ปีนอนกอดกันทุกวันเป็น ก็คือนานที่สุด 11 ปีใช่ค่ะเฮ้ย สู้ๆนะ มาสัมภาษณ์ถูกวันมาก เธอสู้ๆ เธอสู้ๆ ฉันส่งกำลังใจให้ แล้วเมื่อกี้โบบอกว่าจริงๆ โบเคยคิดภาพว่าตัวเองจะแบบตายยังไง เคยคิดภาพงานศพตัวเองไหมว่ามันจะเป็นแบบในลักษณะไหน จริงๆคิดนะคิดอยู่หลายอย่างเลย ไม่ได้อยากให้คนแต่งตัวขาวดำเท่าไหร่ ไม่ได้อยากให้เศร้าอะไรขนาดนั้น อยากให้เปิดเพลง อยากให้เป็นปาร์ตี้ให้เพื่อนๆที่เขาคงมาจากหลายที่ที่เขาอาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยๆมาคุยกันอะไรเงี้ย เพลงที่เราชอบที่สุดของเราคือเพลงอะไรตอนนี้ ตอนนี้น่าจะเป็นเพลงยิ้มลาค่ะ ยิ้มลา ก็คือยิ้มให้ดูหน่อยแล้วค่อยไป การจากลามันเศร้ามากๆ สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดคือให้เขายิ้มเป็นภาพสุดท้ายก่อนที่เราจะไม่ได้เจอกันอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรารู้สึกว่าจนถึงตอนเนี้ยมันมีอะไรที่ถ้าเราจะไปแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราแบบค้างคาใจอะอยากจะเคลียร์หรืออยากจะแก้มีไหม ถ้าณตอนนี้ไม่มีค่ะ รู้สึกว่าไม่ได้เสียดายอะไร แล้วก็ไม่ได้อยากจะ คิดว่าตอนนี้ใช้ชีวิตมาอย่างคุ้มค่า คงไม่มีอะไรต้องเสียดายอีกแล้ว ไม่ได้กลัวสิ่งนั้น ถามว่า เป็นคนที่ กลัวไหมถามว่ากลัวไหมโบก็คือทำเป็นเหมือน pretend ว่าตัวเองไม่กลัว แต่ว่าจริงๆโบเป็น panic disorder เนาะแล้วโบกลัวที่แคบ จริง ๆ ความในของคนที่เป็นโรคเนี่ยมันคือคนกลัวตาย จริง ๆ แล้วโบกลัวความตายมาก อ่ะ จริงๆ หมายถึงว่า กลัวมาก เวลาเรากลัวคือเรานึกหลับตานึกหรือว่ามันเป็นความรู้สึกแบบไหนที่เวลามันเกิดขึ้น เรากลัวว่าคือถ้าตายไปแล้วตายไปเลยอาจจะไม่กลัวอันอาจคือการดับไป แต่ถ้าตายไปแล้วยังมีชีวิตหลังความตายที่เราจะต้องเห็นคนอื่นมาร้องไห้เพราะเราเสียไปหรือว่าเราจะต้องเห็นหมาอีกที่เหลือที่อยู่แล้วไม่มีเรา หรือต้องเห็นคนอื่นร้องไห้เพราะว่าไม่ได้เจอเราอีก เราคงรับเรื่องนี้ไม่ได้เลยใช่ เป็นคนเซนซิทีฟไหมร้องไห้ง่ายแค่ไหน โอ้ยร้องไห้ยาก โอ้ยร้องไห้ยาก ใช่ ไม่ค่อยร้องไห้เดี๋ยวอันเนี้ยคืองงมากว่าเมื่อกี้หนูร้องไห้ แต่ว่า เรื่องหมา เรื่องมัน ถ้าเรื่องหมานี่คือไม่ได้เลย คือเรื่องหมาเป็นเรื่องที่ร้องไห้ง่ายที่สุดไหมหรือว่าจริงๆแล้วมีเรื่องอื่นอีก บอกว่าง่ายมากเลยอ่ะแบบว่าหมานี่คือทุกครั้งก็ร้องไห้เลยอ่ะรู้สึกว่าแบบเขา เขาเพียวเขาแบบ ที่สุด รู้สึกว่าพอจะถึงวันเนี้ยแล้วถ้าเราต้องไปจริงๆอ่ะอยากขอบคุณใครไหม โห อาจจะเยอะมากจนเลือกเป็นคนไม่ได้เลยอ่ะอย่างที่บอกเนาะในอันที่แล้วว่าเป็นคนชอบเขียนการ์ดเป็นคนชอบแบบ appreciate กับคนอื่น เพราะฉะนั้นแบบเลือกเป็นรายคนไม่ได้ แต่ถ้าให้เลือกคนเดียว เลือกตัวเองละกัน ก็คือจะขอบคุณตัวเอง เพราะแทบไม่เคยขอบคุณตัวเองเลย ในชีวิตไม่เคยขอบคุณตัวเองเลย ไม่เคยมองว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันล้ำค่าอะไรเลย ขนาดนั้น อาจจะพูดออกมาผ่านสื่อว่ามันดูโอเค เพื่อให้แบบเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าลึกๆพอกลับมาคิดให้มันลึกลงก็กูก็ยังไม่ดีอีกเยอะอะไรแบบนั้นอะทำให้มันรู้สึกว่า ไม่ค่อย respect ตัวเอง แล้วถ้าอยากจะให้แบบพูดเมสเซจให้ตัวเองเลยขอบคุณตัวเองอ่ะรู้สึกว่าจะบอกตัวเองว่าอะไรบ้าง ขอบคุณที่ผ่านมาด้วยกัน แล้วก็ขอบคุณที่ใช้ชีวิตอย่างมีค่าตั้งแต่เกิดจนตาย อยากรู้ว่ามันมีความฝันเกี่ยวกับแบบทางด้านการทำงานไหมที่เราต้องแบบแอคชีพไปเราแบบจะ go inter ไหมหรือเราแบบว่าแต่อย่าง impact อย่างเงี้ยก็เกิดขึ้นไปแล้วแล้วก็ถือว่าเราทำสำเร็จแล้ว มันมีเหนือไปกว่านั้นอีกไหม จริงๆ ถ้าพูดถึงอาชีพอะก็อยากไปอยู่แล้วแหละ อยากไปทุกที่ที่ไปได้
จริงๆก็ไม่ได้คิดเป็นพิเศษนะว่าจะไปไหนเพราะว่าไม่เคยกดดันตัวเองว่าปีนี้ฉันจะโกอินเตอร์ปีนี้ฉันจะมีคนรู้จักเท่านี้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าให้เพลงพาไปถ้าพาไปได้ไกลเท่าไหร่ก็ยิ่งดี แสดงว่าส่วนใหญ่เราจะโฟกัสกับปัจจุบันมากๆคือมีหมุดหมายไหมว่าเอ้ยภายในปีนี้อยากไปถึงตรงนี้จริงๆชีวิตโบว่าโบอันแพลนกว่าชาวบ้านเขาเยอะเพราะว่าโบไม่อยากกดดันตัวเอง คือถ้าบางคนเนี่ยถ้าไม่แพลนก็ล่มก็มีนะแบบไม่แพลนอะไรเลยก็ช่างมันอยู่ไปวันๆอย่างนั้นก็ไม่ใช่นะมันจะเป็นอันแพลนแต่ว่าขยันอยู่ สมมุติว่าเราคิดว่าเราจะไปวิ่งสมมติคิดว่าเราจะไปวิ่งเนี่ยเราคิดก่อนแล้วว่าโอ๊ยวิ่งตั้ง10 กิโลไม่วิ่งแล้วเหนื่อยเราก็จะปฏิเสธตัวเองไปก่อนแล้วว่าเราอยากจะทำในจุดที่มันยากที่สุดแล้วเราทำมันไม่ได้โบก็เลยเลือกที่จะแบบเป็นกลไกหลอกสมองตัวเองว่าเฮ้ยไปวิ่งกันไหมวันนี้มีชุดสวยๆซื้อชุดมาเต็มเลยเป็น10 ชุดเลือกสีก่อนแมทสีชุดก่อนแมทสีรองเท้าก่อนทำผมสวยๆติดขนตาดีไหมส่องกระจกวันนี้ใช่วันนี้สวยจบลองออกไปวิ่งดูกิโลก็ช่างมึงไม่เป็นไรค่อยๆค่อยๆได้กิโลไม่เป็นไรเลยนะแต่ในขณะที่คนอย่างเราถ้าไปวิ่งแบบนั้นอะแต่ตกไปขนาดนั้นแหละใจออกไปขนาดนั้นแหละจะวิ่ง100 เมตรหรอก็ไม่ใช่ด้วยความที่เนเจอร์เราน่าจะเป็นคนขยันอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่สุดตรงใช่ไม่ได้ยอมแพ้ง่ายๆอยู่แล้วก็เลยทำให้เราวิ่งไกลขึ้นเพราะว่าเราไม่ได้บอกตัวเองว่าเส้นชัยอยู่ไหนรู้สึกว่าอย่างโบอย่างเงี้ยก็คือเรียกว่าประสบความสำเร็จแล้วแล้วสมมติว่ามีคนที่รู้สึกว่าเราไม่มีโอกาสเลยหรือว่ามีคนคอมเมนต์ว่าเราร้องเพลงไม่เพราะแต่เขาอยากเป็นนักร้องอยากจะบอกเขาว่าไงบ้างคนอาจจะได้ยินคำว่าทำตามความฝันเนาะซึ่งคนในโลกมันไม่ได้โชคดีที่จะได้ทำตามความฝันตัวเองทุกคนบางคนอาจจะ depend on ความเป็นจริงบางคนอาจจะทำตามความหวังของคนอื่นที่อยู่ข้างๆบางคนเนี่ยเขาฝันทำอย่างนี้แต่ว่าด้วยภาระจำกัดทางครอบครัวทำให้เขาจะต้องดูแลตรงนี้แทนตรงอื่นแทนโบแค่อยากให้เขาดูว่าในขณะที่เขาทำสิ่งหนึ่งนั้นเขาทำด้วยความสุขจริงๆไหมถ้ามีความสุขจนมองเรื่องใหญ่เป็นเล็กได้ที่ไม่ใช่แบบว่าอยากเป็นนักร้องเพราะว่าอยากไประดับโลกหรือว่าอยากเป็นนักร้องเพราะอยากไป Impact แต่มันอยากเป็นนักร้องเพราะว่าร้องแล้วมันรู้สึกว่ามันเป็นช่วงต้องมนระหว่างร้องอยู่หรือเปล่ามันมีเมจิกอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างที่เราทำสิ่งนั้นไหมถ้ามันมีแล้วเราดันทำมันแล้วก็รักมันมากพอซื่อสัตย์กับมันมากพอสุดท้ายแล้วมันจะรักเราตอบและเราจะทำมันอย่างมีความสุขควบคู่กันไปซึ่งโบมองว่าบางคนเนี่ยบอกว่าร้องเพลงไม่เพราะเป็นนักร้องได้ไหมโบไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรมาวัดกฎเกณฑ์ว่าสิ่งนี้คือเรียกว่าเพราะหรือไม่เพราะมันอาจจะมีคาแรคเตอร์บางอย่างหรือจุดเด่นบางอย่างที่เขามีในตัวเองต่ออาชีพนี้ดึงเขาไปสู่อาชีพที่เขารักได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นโบมองว่าการทำงานของโบอยากให้กำลังใจทั้งคนที่ทำตามความฝันอยู่หรือคนที่ทำตามความเป็นจริงหรือคนที่ทำตามความหวังของใครอยู่ก็ตามขอให้เขาทำมันอย่างมีความสุขบางอย่างที่คุณมีในตัวมันอาจจะไม่ใช่ในเรื่องของอาชีพก็ได้อะมันเป็นเรื่องอื่นได้อีกเช่นคุณเป็นลูกที่ดีหรือเปล่าในฐานะนั้นคุณอาจจะเป็นลูกมืออาชีพคุณอาจจะเป็นเพื่อนรักมืออาชีพคือมีหลายพาร์ทใช่หรือบางคนที่มีความครึ่งๆกลางๆในชีวิตเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยแต่รับส่งคนอื่นเทคแคร์คนอื่นดูแลคู่ครองของเราได้ดีและเป็นคู่ชีวิตที่ดีเป็นพ่อแม่ที่ดีสุดท้ายแล้วก็ใช้ชีวิตแล้วแค่ขอบคุณมันทุกวันสุดท้ายเราก็คงเจอเองว่าสิ่งที่เราขอบคุณมันอยู่ทุกวันน่ะมันมีค่ากับเรามากแค่ไหนค่ะเรียบร้อยที่2เดี๋ยวไปเจอกับเซสชั่นที่3กันค่ะคุณโบจริงๆอ่ะก้อยกับดีมคุยเรื่องความตายกันมาเยอะแล้วฉันอยากจะให้มันไลท์ขึ้นแต่ว่าก็จะเป็นเรื่องความตายเหมือนอยู่ดีแต่ว่าเป็นอะไรที่เบาขึ้นแล้วกันสมมุติให้เลือกได้เลยว่าจะตายตอนอายุเท่าไหร่เธอตายตอนอายุเท่าไหร่33ฮะ2 ปีเหรอเพื่อนเคยคิดตอนแรกจะอยากเกษียณตอน33แล้วก็มาคิดว่าถ้าเกษียณน่ะก็คือไม่ร้องเพลงก็คือไม่มีความสุขก็คือตายดีกว่าก็เลยคิดอย่างนั้นแต่ว่าแบบรู้สึกว่าดูเป็นตำนานดีอะอายุน้อยๆอยู่แล้วก็ร้องเพลงอยู่แล้วก็อยู่บนเวทีเลยปอใช่แล้วก็แบบมันไม่ใช่แบบ
ข่าวจะไม่ออกแบบว่าโบกี้ไลออนนักร้องป่วยเป็นโรคนี้ตายแต่โบกี้ไลออนหมดสติระหว่างอยู่บนเวทีพบเสียชีวิตคาเวทีแล้วแบบเราจะเป็นตำนานไปตลอดว่าคนนี้เขาร้องเพลงจนวันตายเขาใช้ชีวิตกับสิ่งที่เขารักจนวันตายจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตใช่ตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าพอเข้าใจความสุขมากขึ้นก็ยังไม่อยากตายเนาะก็ยังรู้สึกว่ายังได้อยู่แต่โบอ่ะคือโบเป็นคนแบบว่าถ้าโบป่วยอะไรบางอย่างอ่ะโบไม่อยากป่วยแล้วเสียไงคือคนเราเกิดแก่เจ็บตายโบไม่อยากเจ็บอ่ะโบอยากเกิดร้องเพลงเสียชีวิตคือข้ามป่วยไปข้ามป่วยข้ามเจ็บไปถูกไหมใช่ใช่แล้วซึ่งมันข้ามไม่ได้แหละแต่ว่าถ้าให้เลือกแบบเล่นๆน่ะก็คงเลือกแบบเลือกตายในลักษณะที่ไม่ได้แก่มากละกันเพราะว่าก็ยังอยากเป็นตัวเองที่ร้องเพลงได้ 100% แล้วก็ตายอยากเมื่อกี้ interesting ที่เธอพูดว่าแบบพอเธอรู้เปิดคนพบความสุขในชีวิตมากขึ้นเลยทำให้รู้สึกว่าจริงๆไม่ต้อง33ก็ได้อะไรเงี้ย as of today ความสุขนั้นคืออะไรของเธอคือ daily life เลยทั่วไปเลยแบบว่าทำงานแต่งเพลงนอนจนเช้าแบบนั้นอะหรือไม่เช้าก็ได้หรือบางวันก็สอนหมาเล่นหมากินข้าวเก็บอึหมาคือแค่นั้นเลยอะโดยที่เราตามหาอะไรมาตลอด30ปีวะโดยซื้ออะไรก็ไม่รู้อยู่นั่นน่ะแล้วซื้อมาถามว่าได้ใช้ไหมก็ไม่กลายเป็นความสุขเล็กๆรอบตัวมากขึ้นใช่คือต้องขอบคุณที่มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้มันถึงรู้ตระหนักว่าความสุขจริงๆคนเราอ่ะคือไปกินข้าวไปเยาวราชแล้วกินอร่อยมากเลยสุขแล้วแค่นี้เองใช่คือแค่อยากอยู่เพื่อมีความสุขต่อสักหน่อยเพราะว่ารู้สึกว่ากว่าจะเจอเนี่ยแม่งอายุ30แล้วกว่าจะเจอว่าความสุขคืออะไรอ่ะเพราะฉะนั้นก็เพิ่งเจอก็อย่าเพิ่งตายแล้วใช่เธออยู่ appreciate มันไปก่อน มันจะมีความสุขเล็กๆอีกมากมายที่ให้เธอ appreciate ใช่สมมุตินะว่าโดนบังคับให้อยู่จนถึง70โอ๊ยไม่ไหวโบกี้ไลออนตอน70ทำอะไรอยู่เป็นคุณครูนักดนตรีไม่อยากเป็นโปรดิวเซอร์ให้เขารู้กับเด็กๆยังมีความคิดที่ทันสมัยอยู่ไม่อาจจะไม่มากแต่ว่ายังมีความคิดที่รักเพลงมากๆอยู่แล้วก็ยังมีหมาอยู่รอบตัวก็ขอไม่ป่วยแล้วกันถ้าอยู่ถึงแต่มันไม่อยากถึงนะไม่เอาไม่ไหวนานเกินฉันอยากฟังเพลงเธอตอนที่เธออายุ70นะฉันรู้สึกว่าเธอเป็นคนแบบเขียนเนื้อเพลงจากความรู้สึกข้างในเยอะๆแล้วพอวันนั้นที่เธออายุ70มันคงมีเรื่องราวสตอรี่มากมายที่มันอาจจะเป็นเพลงนี้ฉันอยากตาย ขอฉันตายเธอโบบอกว่าบางคนเกิดมาเพื่อเป็นแม่ที่ดีเกิดมาเพื่อเป็นคนรักที่ดีเพื่อแบบเป็นเพื่อนที่ดี whatever โบกี้ไลออนเกิดมาเป็นอะไรให้กับโลกใบนี้เป็นผู้ช่วยเหลือคนอื่นจริงๆอ่ะอาจจะเป็นสิ่งที่แบบเหมือนคนไม่ค่อยรู้แบบชอบช่วยคนอื่นจนตัวเองเดือดร้อน ใช่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่อาจจะเป็นที่ฮีลใจของคนเพราะว่าคนชอบมาปรึกษาเวลาเพื่อนหรือใครที่ก็ตามที่เรารู้จักไปแล้วรักไปแล้วถ้าเขาขอความช่วยเหลือไม่เคยที่จะปฏิเสธเลยตีว่าคนนะมองว่าโบกี้เป็นนักร้องที่ประสบความสำเร็จไปแล้วเนาะแต่เธอก็จะบอกเหมือนอย่างที่ฟังสัมภาษณ์เมื่อกี้เธอจะบอกว่าแบบบางทีรู้สึกตัวเองยังดีไม่พออ่ะยังเต็มที่ได้กว่านี้ยังไปได้ไกลกว่านี้อะไรเงี้ยถ้าสมมุติว่าขอพรได้แล้วกันดีดนิ้วเลยว่าแบบจุดสูงสุดของการเป็นศิลปินของโบกี้ไลออนภาพที่เห็นมันคือภาพอะไรอ่ะคือทุกครั้งที่โบแบบสมมติมีพรหรือขอพรจริงๆหรือไหว้พระจริงๆอ่ะโบไม่เคยพูดว่าขอให้ตัวเองประสบความสำเร็จในแบบนี้แบบนี้คือหมายความว่าโบจะพูดแบบนี้ค่ะโบจะบอกว่าขอให้ตัวเองสามารถมีความรู้สึกนึกคิดเกิดสิ่งใหม่ๆและไอเดียใหม่ๆต่อยอดในอาชีพได้อย่างไม่รู้จบและนำไปใช้พัฒนาในอาชีพที่เรารักและทำมันอย่างจริงใจไปทั้งชีวิตไม่ได้เน้นให้ใครทำให้เน้นทำเองอยู่แล้วไงแต่งรูปทำรูปดีทัศน์รูปถ่ายยังทำเองเลยเพราะฉะนั้นเรื่องพรเนี่ยถ้าจะขอก็ให้มาแค่เป็นแบบอินกรีเดียนส์โบแล้วกันตั้งต้นใช่โบขอไอเดียแล้วกันเดี๋ยวอย่างอื่นโบไปทำเองเพราะว่าโบรู้สึกว่าความสำเร็จโบอ่ะมันคือการได้ทำแล้วได้ปล่อยออกมาในสิ่งที่ตัวเองคิดไปทั้งหมดเนี่ยสำเร็จแล้วเนี่ยในฐานะที่ฉันคิดว่าเธอเป็นหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จแล้วกันให้ทิ้งหนึ่งอย่างให้กับโลกใบนี้เป็นเมสเสจก็ได้หรือเป็น whatever ที่คนที่จะมาดูเทปเนี้ยก็คือฝากเอาไว้ในฐานะโบกี้ไลออนอย่าลืมขอบคุณตัวเองเพราะว่าตัวเองเป็นคนที่ผ่านทุกอย่างมากับเราตัวเองเป็นคนที่รักคนอื่นมากับเรา
ตัวเองเป็นคนที่ทำความฝันทุกอย่างมากับเราตลอดเวลา ถ้าเราจากตัวเองไปในวันสุดท้าย อย่าลืมขอบคุณตัวเองค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่ฝากโลกใบนี้เนาะ ใช่ค่ะ มีหนึ่งคนมีเมสเสจฝากถึงเธอ เช่นเดียวกัน ใครอะ ไม่แน่ใจว่าจะสามารถพูดจบโดยไม่ร้องไห้ได้ไหม แต่ถือว่าซ้อมไว้ก่อนละกัน ไม่รู้ว่าใครจะตายก่อน ถ้าวันหนึ่งโบไม่อยู่ก็อยากให้รู้เอาไว้เลยว่า ทุกวันนี้ที่เราสามารถพูดให้กำลังใจได้ หรือคอยอยู่เป็นแบ็กอัพในวันที่โบเหนื่อยล้าหรือวันที่โบเสียใจอ่ะ คือจริงๆก็เริ่มจากทำไม่เป็นเหมือนกัน เพราะว่าเราทั้งสองคนก็ต่างคนต่างไม่เคยแม่ตายกันมาก่อน ไม่มีคู่มือว่าการที่จะไม่มีแม่ต้องทำยังไง แต่ว่าสุดท้ายแล้วพวกเราก็ผ่านมาได้เพราะว่าเราจับมือกันผ่านมา มันทำให้เรากลายเป็นคนที่ให้กำลังใจได้ค่อนข้างเก่งมั้ง สุดท้ายแล้วเราทั้งสองคนก็เรียนรู้ว่าจะต้องเข้มแข็งยังไง เพราะว่าเราก็แค่มีกัน ไม่รู้สิ่งต่อไปนี้ที่กำลังจะพูดโบเคยรู้หรือยัง แต่ว่าอยากบอกว่าโบเก่งมากนะ ไม่ใช่เพราะเรื่องชื่อเสียงหรือเงินทองเลย แต่ว่าเราเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่ได้เห็นพอโบเห็นมาตลอดว่าโบพยายามมากๆแม้กระทั่งในที่ที่ไม่มีใครเห็น แต่มีแค่เรา ในวันที่โบเหนื่อยในวันที่โบป่วยโบก็ยังต้องทำงาน ยังต้องลุกขึ้นมาเอาคอมมาเปิดดูทำทุกอย่างด้วยตัวเองเพราะโบต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง ในวันที่โบไม่มั่นใจแต่โบก็ทำทุกอย่างออกมาได้ดีมากๆคือตอนนี้โบเก่งที่สุดมากๆแล้วโบก็ทำให้พี่ว่านรู้สึกว่าพี่ว่านอยากเก่งแบบนี้บ้างอยากมีความพยายามแบบนี้บ้างคือโบเคยบอกว่าโบเป็นแฟนคลับนัมเบอร์วันของพวแต่พวก็เป็นแฟนคลับนัมเบอร์วันของโบเหมือนกันไม่รู้ว่าถ้าวันนี้โบไม่อยู่แล้วจะมีคนส่งเดโมเพลงให้ฟังไหมเพลงที่ไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะฮิตอะถ้าไม่มีโบก็คงไม่มีคนทำเพลงเหล่านั้นออกมาอีกถ้าชาติหน้าได้เจอกันก็ขอเป็นคนฟังเดโมคนแรกของโบอีกโบเป็นเหมือนของขวัญที่แม่ฝากเอาไว้เป็นกำลังใจให้พี่ว่านในวันนี้พี่ว่านเหนื่อยมากๆแต่ก็รู้สึกว่ายอมแพ้ไม่ได้เพราะว่าโบยังไม่เคยยอมแพ้เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้พี่ว่านอยากดูแลตัวเองให้ดีขึ้นให้อยู่ให้นานพอได้กินข้าวด้วยกันในวันสบายๆอยู่นานพอที่จะเห็นโบไปได้ไกลกว่านี้อีกแต่ถ้าวันนี้โบจะทำมันไม่ได้แล้วก็ไม่เป็นไรพอจะทำเองไม่รู้ว่าวันนั้นมันจะมาเร็วหรือมาช้าแค่ไหนมันอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้หรืออาจจะเป็นอีกไม่กี่ชั่วโมงเพราะอยากบอกว่าไม่ว่าโบจะรู้สึกว่าตัวเองเก่งหรือไม่เก่งในวันไหนหรือว่าเหนื่อยหรือว่าท้อแต่สำหรับพอโบคือคนที่เก่งที่สุดเสมอเลยโบเป็นน้องสาวคนแรกและคนเดียวที่พอภูมิใจที่สุดในชีวิตแล้วก็ไม่มีใครมาแทนที่ได้ก็อยากขอบคุณที่ยังอุตส่าห์อดทนมาจนถึงวันนี้ที่เป็นวันสุดท้ายแล้วก็หวังว่าถ้าชาติหน้ามีจริงหรือเราได้ไปเกิดเป็นอย่างอื่นก็ขอให้เราเกิดเป็นครอบครัวกันอีกขอให้เราได้อยู่กันแบบครบในแบบที่โบอยากอยู่ขอให้โบได้อยู่ในที่ที่โบอยากจะไปขอให้อยู่แบบสบายๆไม่ต้องมีงานมาให้ปวดหัวได้ทำอะไรที่โบรักได้อยู่กับคนที่โบรักแล้วถ้าโบได้เจอแม่ก็ฝากกอดแม่ด้วยนะเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าพอจะได้อยู่ไปเจออีกนานไหมในที่ที่ไม่มีพอก็ฝากรักตัวเองด้วยนะพอก็คงจะทำแบบนั้นเหมือนกันรายการที่มาทำอะไรเนี่ยมันมาร้องไห้อะโหดหนักเลย มีอะไรอยากบอกเจ้ว่านไหม รักพอมากๆจะดูแลพอให้ดีที่สุดแล้วก็ดีใจมากที่มีพี่เป็นพอเป็นคนที่แบบ
ให้กำลังใจซัพพอร์ตโบทุกอย่างทุกเรื่องแล้วก็แบบเสียสละทุกอย่างให้น้องเลยอ่ะพ่อวอคือส่วนหนึ่งในความสำเร็จของโบแล้วก็คือสิ่งหนึ่งสิ่งสำคัญที่ทำให้โบอยากใช้ชีวิตต่อยังมีความสุขถึงตัวเองจะชอบติดบ้านแต่ก็ยังอยากไปเที่ยวที่พ่อวอชอบอะไรเงี้ยถึงจะเที่ยวแล้วก็ชอบบ่นนู้นบ่นนี้ป่วยบ่อยแต่ก็ยังอยากไปด้วยอะไรเงี้ยเคยไปเที่ยวกันครั้งแรกเมื่อไม่กี่ปีนี้เองแบบเกิดมาตั้งแบบ30 ปีเคยไปเที่ยวต่างประเทศในครั้งแรกแล้วพ่อวอก็นั่งร้องไห้เราก็ตกใจว่าเขาเป็นอะไรเขาก็บอกว่าไม่เคยไปเที่ยวกับโบ2 คนเลยเขาดีใจจนร้องไห้ทุกรอบเลยโบแบบว่าทุกครั้งที่เราไปดิสนีย์แลนด์ด้วยกันถ้าดูพลุก็คือจะร้องไห้เพราะว่าเราไปล่าสุดแบบโบไปกับแม่ไปกัน3 คนทุกครั้งที่ได้ไปดูพลุดิสนีย์แลนด์ก็คือจะร้องไห้กันใหญ่เลยนั่นแหละก็วันนี้ไม่มีแม่อยู่ด้วยกันมาตั้ง11 ปีแล้วเรามีภูมิต้านทานกว่าชาวบ้านแต่ว่าชาติหน้าไม่ต้องนะก็ไม่อยากมีภูมิต้านทานอยากมีแม่มากกว่า แล้วก็โบสัญญาว่าโบจะเป็นคนที่ดีขึ้นทุกวันให้พ่อภูมิใจแล้วก็จะทำให้พ่อมีความสุขอยากให้พ่อมีความสุขไปทั้งชีวิตไม่ต้องคิดเรื่องอื่นๆเลยขอแค่พ่อมีความสุขโบก็อยากใช้ชีวิตต่อแล้วรักพ่อที่สุดในโลกจบจ้ะ สวยงาม thank you มากโบที่มาแชร์ทุกอย่างวันนี้เธอเป็นคนที่ฉันชื่นชมแล้วก็รู้สึกว่าเป็นศิลปินที่เก่งมากๆจริงแบบคุยกับเพื่อนแบบคุยกันด้วยกันอยู่ตลอดว่าแบบชื่นชมผลงานโบกี้ไลออนอยู่เสมอเป็นกำลังใจให้แล้วก็คิดว่าเธอจะเติบโตไปได้อีกเรื่อยๆนะคะมีผลงานอะไรอยากจะฝากไหมแฟนคลับช่องคนที่มาดูเทปนี้จะได้แบบคอยซัพพอร์ตโบกี้ไปเรื่อยๆคอนเสิร์ตใดๆคือจริงๆคอนเสิร์ตเนี่ยโบมานั่งคิดเนาะว่าโบจะทำไปทำไมคอนเสิร์ตเนี่ยคือโอเคอยากทำไหมอยากทำอยู่แล้วแต่ก็มันไม่ได้มีแรงจูงใจอะไรแล้วครั้งนี้เราขอเป็นโชว์ใดเองเนาะเราขอทำโชว์ทุกอย่างด้วยตัวเองทีเนี้ยก็เลยมานั่งหาแรงจูงใจว่าตัวเองทำไปทำไมก็มาคิดทำเพื่อขอบคุณอย่างที่เราบอกว่าเรา respect เนาะขอบคุณคนรอบข้างขอบคุณทุกคนแฟนคลับขอบคุณคนที่มาฟังขอบคุณทีมงานที่อยู่ด้วยกันขอบคุณตัวเองที่ทำขึ้นมาแต่คำขอบคุณคำเดียวมันไม่สามารถสิ่งที่มีค่าได้เพียงพอได้ทั้งขนาดนั้นแต่ไม่มีคำขอบคุณไหนที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าคำนี้ค่ะคือคารวะโบก็เลยเลือกคำนี้มาว่าเป็นคารวะคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตที่อยากให้ทุกคนแบบได้มาคารวะเพลงที่คุณชอบฟังอย่างคุณฟังโบกี้ไลออนคุณก็มาคารวะในสิ่งนี้ทีเนี้ยคอนเสิร์ตเนี้ยมันเป็นการคารวะของคน2 แบบทุกครั้งที่คุณชมศิลปะก็กำลังรับชมคุณอยู่เช่นกันโดยที่คุณไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นคอนเสิร์ตแห่งการที่คนดูมาโค้งคำนับให้ศิลปินที่เขาชื่นชอบเพื่อคารวะต่อบทเพลงที่เขาชื่นชอบและศิลปินก็ทำคอนเสิร์ตนี้มาเพื่อโค้งคารวะให้คนดูที่คอยซัพพอร์ตสนับสนุนทำให้เขามีวันนี้มาเช่นกันเพราะฉะนั้นการคารวะ2 ด้านมันเป็นการก้มโค้งต่อคนทั้ง2 คนมันกลายเป็นรูปหัวใจมันคือการมอบใจให้แก่กันในคอนเสิร์ตนี้อย่างเท่าเทียมกันโดยที่ไม่มีสิ่งไหนสูงส่งไปกว่ากัน7 มีนาคม 2569 Impact Arena กับคารวะคอนเสิร์ตก็ขอฝากทุกคนด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคารวะตัวเองด้วยค่ะนะคะวันนี้ขอบคุณโบกี้ไลออนมากเจอกันมากเลยค่ะก็ติดตามค่ะวันนี้จบแล้วจ้า Last Supper เก่งมากจริงๆอุ้ยรายการเศร้า